ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะนันจะพามาทำเมนูลาบปลาดุกค่ะเป็นเมนูแซ่บๆนะคะเอาใจสาวๆนะคะที่ชอบความแซ่บความนัวของอาหารอีสานนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากทำตามเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูลาบปลาดุกนะคะก็จะมีปลาดุกย่างค่ะหอมแดงซอยใบสะระแหน่ต้นหอมซอยผักชีฝรั่งซอยข่าอ่อนหั่นหยาบค่ะข้าวคั่วพริกป่นน้ำปลาน้ำมะนาวส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเรามาแกะเนื้อปลาดุกกันก่อนนะคะเราจะใช้แต่เนื้ออย่างเดียวนะคะเราจะไม่เอาส่วนหนังดึงหนังออกไปเลยค่ะต้องระวังก้างนะคะดึงก้างออกไปได้ต้องพยายามอย่าให้ติดส่วนหนังนะคะเพราะว่าพอเอาลงไปทอดเนี่ยเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะคะค่ะเดี๋ยวนั้นจะแกะให้หมดนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็แกะตัวเนื้อปลาดุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากที่เราแกะเนื้อปลาดุกเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปของการทำลาบปลาดุกนะคะเราก็จะมาสับตัวเนื้อปลาดุกกันค่ะสับไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะเวลาทานจะได้มีเนื้อค่ะพอสับได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะเรามาเริ่มทำลาบปลาดุกกันเลยนะคะเริ่มจากเอาปลาดุกนะคะใส่ลงไปในหม้อปลาดุกที่เราแกะไว้ใส่น้ำลงไปค่ะหรือจะเป็นน้ำซุปก็ได้นะคะเพื่อให้ตัวลาบเนี่ยมันมีน้ำคลุกคลิกนิดหน่อยค่ะแล้วนะคะแล้วก็มาปรุงรสกันค่ะน้ำมะนาวนะคะน้ำปลาค่ะข้าวคั่วนะคะหอมแดงค่ะต้นหอมซอยค่ะผักชีฝรั่งซอยค่ะเพื่อใส่ดับกลิ่นคาวของตัวปลาดุกนะคะพริกป่นค่ะมากน้อยตามชอบเลยนะคะชอบรสจัดก็ใส่เยอะหน่อยค่ะพอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วค่ะโรยใบสะระแหน่ลงไปนิดหน่อยค่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูลาบปลาดุกนะคะเป็นเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามนะคะสามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ